เมื่อเวลา 9:30 นาทีวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 ที่อาคารไทยสมิตรพรรคก้าวไกลได้นัดสสทั้งหมดมาประชุมก่อนจะเดินทางไปเข้าร่วมรัฐพิธีที่อาคารรัฐสภาโดยมีสสของพรรคทยอยเดินทางมาซึ่งทุกคนมาพิธาหลบขึ้นห้องประชุมแต่เช้าสสก้าวไกลไม่พูดองค์ประธานสภารอฟังเพื่อไทยเมื่อเวลา 9:30 นาทีวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 ที่อาคารไทยสมิตรพรรคก้าวไกลได้นัดสสทั้งหมดมาประชุมก่อนจะเดินทางไปเข้าร่วมรัฐพิธีที่อาคารรัฐสภาโดยมีสสของพรรคทยอยเดินทางมาซึ่งทุกคนมานายณัฐวุฒิให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกว่าตื่นเต้นหรือไม่ว่าธรรมดาที่จะต้องทำหน้าที่และจะต้องประชุมก่อนจากนั้นก็จะแยกย้ายกันเดินทางไปที่รัฐสภาด้านนางสาวภัคมล หนุนอนันต์ สสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกพรรคเปิดเผยถึงเรื่องประธานสภาว่าขอให้รอดูในเวลา 12 นาฬิกาเนื่องจากฝั่งพรรคเพื่อไทยระบุว่าจะได้ผลการหารือตอนเที่ยงส่วนกลางประชุมของพรรคก้าวไกลวันนี้เป็นเพียงการนัดแนะสสเกี่ยวกับรัฐพิธีเท่านั้นตอนนี้ขอให้ทุกคนเข้าร่วมประชุมก่อนนายธีรชัย พันธุมาศ สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลมีสีหน้าตกใจเล็กน้อยเมื่อผู้สื่อข่าวถามเรื่องประธานสภาพร้อมกล่าวว่ายังไม่รู้ข่าวและขอยังไม่ให้รายละเอียดตอนนี้เช่นเดียวกับนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลที่บอกว่าพูดเรื่องนี้ไม่ได้เลยครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าสสของก้าวไกลที่เป็นสสใหม่เดินทางมาถึงเป็นคนแรกคือนายกันตพล ตุงอำพร สสกรุงเทพมหานครนายวีรนันท์ หัวศรี สสขอนแก่นโดยยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นเพราะเป็นการใส่ชุดปกติขาวครั้งแรกและสสสมัยแรกต่างยอมรับว่าตื่นเต้นเช่นกัน